ชวนรู้จักโซดาไฟจักษุแพทย์เตือนอันตรายจากสารเคมีเข้าตาที่น่ากลัวที่สุดเผยเคสคนไข้ผสมโซดาไฟกับน้ำยากัดท่อสุดท้ายระเบิดใส่ตาวิดบอดย้ำอีกครั้งสารเคมีเข้าตาภาวะตาบอดที่ป้องกันได้ให้ใส่แว่นเวลาทำงานไม่ผสมสารเคมีแปลกประหลาดเข้าด้วยกันโดยไม่มีข้อมูลและหากเข้าตาแล้วให้รีบมาโรงพยาบาลเร็วที่สุดโซดาไฟหรือโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นสารเคมีที่มีคุณสมบัติเป็นเบสแก่ลักษณะเป็นของแข็งสีขาวอาจมีรูปลักษณ์เป็นเกรดเม็ดหรือแผ่นก็ได้โซดาไฟไม่มีกลิ่นแต่มีฤทธิ์กัดกร่อนสูงหากสัมผัสผิวหนังอาจทำให้รู้สึกแสบร้อนและเกิดการไหม้รุนแรงนอกจากนี้ยังเป็นสารที่สามารถดูดความชื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำให้เกิดความร้อนเมื่อถูกละลายด้วยน้ำสารเคมีชนิดนี้สามารถใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมได้หลากหลายเพราะคุณสมบัติเฉพาะของโซดาไฟคือเป็นสารเคมีที่มีความเป็นด่างสูงมากทำให้มันมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมประเภทต่างๆทั้งในการผลิตสบู่ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบอุตสาหกรรมกระดาษแก้วเส้นใยอลูมิเนียมปิโตรเลียมแม้แต่อุตสาหกรรมอาหารก็สามารถใช้โซดาไฟได้เช่นกันแต่หากพูดถึงในแง่ชีวิตประจำวันพ่อบ้านแม่บ้านบางคนอาจเลือกใช้งานโซดาไฟเพื่อล้างท่อขจัดคราบสกปรกและสิ่งอุดตันในท่อระบายน้ำขจัดคราบไขมันและเส้นผมเพื่อแก้อาการท่อตันช่วยให้สะอาดขจัดเชื้อโรคแปรสภาพจากกรดให้กลายเป็นด่างมีส่วนช่วยบำบัดน้ำเสียและปรับปรุงคุณภาพน้ำแต่ถ้าใช้งานโดยไม่ระวังอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ตัวผู้ใช้ได้ผู้ใช้จึงควรศึกษารายละเอียดขั้นตอนการใช้งานดังนี้ 1. ผสมน้ำกับโซดาไฟด้วยอัตราส่วน 0.5 ลิตรต่อโซดาไฟ 50-100 กรัม 2. คนให้เข้ากันจนโซดาไฟละลายหมดระวังอย่าสัมผัสโดนผิวหนังตาและจมูก 3. นำไปเทในท่อที่ตันหรือชักโครก 4. รอให้โซดาไฟออกฤทธิ์ขจัดล้างสิ่งอุดตันในท่อ 10-20 นาที 5. เทน้ำตามเพื่อล้างโซดาไฟในท่อให้หมดขณะที่วิธีการเก็บรักษานั้นให้เก็บไว้ในที่แห้งอย่าให้ถูกความชื้นอย่าให้ถูกกรดหรือสารติดไฟเวลาใช้ให้สวมหน้ากากชนิดเต็มหน้าสวมถุงมือรองเท้ายางเสื้อคลุมทำความสะอาดร่างกายทุกครั้งหลังจากการใช้งานส่วนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเข้าตาให้ล้างน้ำสะอาดหลายๆครั้งหากถูกผิวหนังให้ล้างด้วยน้ำสบู่และน้ำใช้ยาทาแก้แผลไฟไหม้เพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นหากเข้าปากให้ล้างท้องด้วยกรดน้ำส้มสายชูจากนั้นรีบนำผู้ป่วยส่งแพทย์ทันทีแพทย์หญิงศาสิใหญ่สว่างจักษุแพทย์เฉพาะทางกระจกตาและการแก้ไขสายตาโพสต์เรื่องราวเตือนภัยเกี่ยวกับอันตรายของโซดาไฟโดยระบุข้อความว่าโซดาไฟสารเคมีเข้าตาที่น่ากลัวที่สุดตั้งแต่เป็นหมอกระจกตามาคนไข้สารเคมีเข้าตาถึงขั้นตาบอดเซลล์ต้นกำเนิดตายจนต้องปลูกถ่ายตาล้วนเกิดจากโซดาไฟทั้งสิ้นลำพังตัวโซดาไฟอย่างเดียวหากใช้ตามคำแนะนำยากที่จะเข้าตาได้แต่สถานการณ์ของคนไข้ทุกรายล้วนมาจากการเทโซดาไฟผสมสารอื่นจนระเบิดเข้าตาแรกเริ่มจะเป็นแผลเรื้อรังไม่หายเซลล์ต้นกำเนิดตายเปลือกตาติดกันลืมตาไม่ได้กลายเป็นต้อหินตามมาสมัยศึกษาต่อด้านกระจกตาเจอคนไข้ลักษณะนี้ถูกส่งตัวมานับไม่ถ้วนกว่าจะรักษาให้กลับมามองเห็นอีกครั้งต้องรอตัวโรคสงบหลักปีรอทำเปลือกตาใหม่ให้ลืมตาได้แล้วปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ต่อจนทุกอย่างเรียบร้อยดีจึงขอปลูกถ่ายกระจกตาจากผู้เสียชีวิตสูญเสียโอกาสในการมองเห็นไปหลายปีและไม่มีทางกลับมามองเห็นเท่าเดิมคนไข้ในภาพก็เช่นกันเทผสมโซดาไฟกับน้ำยากัดท่อจนระเบิดใส่ตาเหมือนเคสทั้งหมดที่เคยเจอมาความสำคัญคือรีบล้างตาทันทีคุมการอักเสบเต็มที่และรีบรักษาแผลให้ปิดเร็วที่สุดคนไข้รายนี้โชคดีโดนแล้วมาโรงพยาบาลทันทีรีบนำเนื้อเยื่ออักเสบออกให้ยาลดการอักเสบทันทีและเต็มที่ตลอดทั้งคืนจนสุดท้ายกู้สเต็มเซลล์กลับมาได้แผลหายดีรอดตาไม่บอดกระจกตาใสเหลือแค่ขอบเปลือกตาที่เป็นเนื้อตายค่อยปรึกษาจักษุแพทย์เปลือกตาอีกทีแพทย์หญิงศาสิใหญ่สว่างระบุทิ้งท้ายสารเคมีเข้าตาภาวะตาบอดที่ป้องกันได้ให้ใส่แว่นเวลาทำงานไม่ผสมสารเคมีแปลกประหลาดเข้าด้วยกันโดยไม่มีข้อมูลและหากเข้าตาแล้วให้รีบมาโรงพยาบาลเร็วที่สุดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ